남작으로 한 팀을 꼭 런칭해보고 싶다. 들 한 명 한 명씩 소개를 해드리려고 생각하고 있고요. Baby Monster เพิ่งเดบิวต์ได้เพียง1 ปีทำไม YG ถึงเลือกที่จะเริ่มแนะนำเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่เร็วขนาดนี้มันจะกระทบกับการเติบโตของ Baby Monster ไหมไม่ใช่ว่าควรจะโฟกัสกับวง Baby Monster ก่อนหรอ YG คิดอะไรอยู่กันแน่ก็เป็นเรื่องที่เราเองก็คิดไว้บ้างอยู่แล้วนะคะพอได้ยินอย่างพูดถึงแผนการแนะนำสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ก็คิดว่ามันจะต้องมีดราม่าหรือกระแสไม่พอใจเรื่องนี้แน่นอนว่าแฟนคลับของศิลปินทุกคนยอมอยากให้ต้นสังกัดดูแลและผลักดันศิลปินที่ตัวเองรักให้ดีที่สุดก่อนที่จะเดบิวต์วงใหม่มาในค่ายแล้วค่ายก็ต้องไปผลักดันวงใหม่ต่อไปก็อาจจะเกิดความกังวลขึ้นมาได้ว่าถ้ามีวงใหม่แล้วเนี่ยค่ายจะโปรโมทวงที่เราติดตามอยู่ไหมจะปล่อยทิ้งปล่อยขว้างไหมนั่นก็เป็นสิ่งที่แฟนๆเกิดความกังวลกันมันก็เข้าใจได้นะคะว่าทำไมแต่ถ้ามองในมุมของค่ายโดยเฉพาะค่าย YG ที่การบริหารเนี่ยมันหยุดชะงักเกิดปัญหาจากทั้งภายในและภายนอกมาสักพักแล้วจนทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมันแทบจะดิ่งลงเหวเลยค่ายเสียศิลปินไปมากมายในช่วงที่เกิดปัญหานั้นจนตอนนี้ค่ายกลับมาทำงานได้อย่างปกติแล้วพยายามที่จะปรับปรุงระบบการทำงานให้ดีกว่าเดิมจ้างพนักงานเพิ่มขายธุรกิจอื่นๆทิ้งยุบกิจการหลายอย่างทิ้งไปเพื่อที่จะได้หันกลับมาโฟกัสกับธุรกิจหลักของค่ายอย่างการดูแลศิลปินเตรียมทุ่มทุกอย่างให้ศิลปินแต่กลายเป็นว่าตอนนี้กลับมีศิลปินในสังกัดเพียงน้อยนิดเท่านั้นถ้าหันไปมองศิลปินของค่ายใหญ่ในเทียร์เดียวกันกับ YG ก็จะเห็นว่าค่ายเหล่านั้นมีศิลปินหลัก10ขึ้นไปกันหมดบางค่ายนี่มีเกือบ20ศิลปินที่อยู่ในการดูแลของค่ายด้วยซ้ำแต่พอหันกลับมามองที่ YG ตอนนี้มีศิลปินแค่6รายชื่อศิลปินเดียว1ดูโอ1กรุ๊ป4แต่ถ้านับ21ที่กลับมารวมตัวกันด้วยสัญญาพิเศษก็จะมี5วงแต่วงที่กำลังทำกิจกรรมแบบเต็มรูปแบบจริงๆมีแค่2วงเท่านั้นซึ่งก็คือ Baby Monster และ Treasure สำหรับ Blackpink พวกเธออยู่กับค่ายด้วยสัญญาพิเศษทำงานได้แค่งานวงที่ตกลงกันไว้ในสัญญาเท่านั้นส่วน Winner ก็เพิ่งได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหลังจากที่พักงานวงเพื่อให้สมาชิกทุกคนไปรับราชการทหารตามกฎหมายของเกาหลียังต้องใช้เวลาอีกพอสมควรในการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะให้วงกลับมาทำกิจกรรมแบบเต็มรูปแบบได้อีกครั้งการที่ค่ายทิ้งธุรกิจทำเงินไปมากมายเพื่อที่จะมาลุยกับศิลปินแต่ศิลปินที่ทำกิจกรรมได้แบบจริงๆจังๆก็มีแค่2วงเท่านั้นเองส่วนดูโอกับศิลปินเดี่ยวก็อยู่มานานจนทำงานชิลๆไม่เน้นทำกิจกรรมหนักๆกันแล้วทำให้ค่ายมีความจำเป็นที่จะต้องเดบิวต์วงใหม่มาเพิ่มเพื่อที่จะให้ศิลปินได้มาแบ่งเบาภาระงานจากวงที่ดำเนินกิจกรรมอย่างหนักด้วยนะคะอย่าลืมนะว่าวงที่ลุยงานขึ้นแสดงคอนเสิร์ตตลอดแทบจะไม่มีเวลาเว้นว่างกันเลยนั่นก็คือ Treasure และ Baby Monster อย่างหนุ่มๆ Treasure เนี่ยอย่างก็พูดออกมาเองเลยว่าพวกเขาแสดงคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศตลอดทำให้การทำกิจกรรมโปรโมทเนี่ยมันทำได้ไม่เต็มที่ซึ่ง Treasure นี่ก็คือเห็นได้ชัดเลยนะคะว่ายุ่งจริงๆบางทีเนี่ยก็แต่งเนื้อเพลงกันบนเครื่องบินวันหยุดก็มานั่งแต่งเพลงกันให้เสร็จให้ทันเพื่อที่จะได้คัมแบ็กได้เร็วๆตามที่แฟนๆต้องการหรือ Baby Monster ก็ทั้งถ่าย MV อยู่ตลอดอัดเพลงใหม่ตลอดแถมยังเดินสาย World Tour อีกสมาชิกก็เริ่มป่วยเริ่มมีอาการบาดเจ็บกันอย่างรามิก็มีการพักงานเพื่อเตรียมคัมแบ็กอีกก็เลยคิดว่าถ้ามีวงใหม่ๆมาเพิ่มในค่ายเนี่ยก็คงจะทำให้พวกเขาได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นตารางงานเนี่ยมันก็จะไม่ได้เยอะจนถึงขั้นต้องยุ่งกันขนาดนี้
ศิลปินมีเวลาได้พักหายใจหายคอกันบ้าง บางคนก็อาจจะได้มีเวลาในการทำเพลงมากขึ้นด้วยแล้วเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ที่หยางพูดถึงเนี่ยก็คงจะยังไม่ได้เดบิวต์ในเร็วๆนี้หรอกนะคะหยางบอกว่าจะพยายามเดบิวต์วงบอยกรุ๊ปให้ได้ในปีหน้าก่อนส่วนเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่เนื่องจากคัดสมาชิกได้แล้วก็เลยอยากจะเริ่มแนะนำสาวๆให้ได้รู้จักกันไปเรื่อยๆให้เกิดการคุ้นชินเกิดความผูกพันกับพวกเธอไปเรื่อยๆผ่านวิดีโอการแนะนำตัวเหมือนกับ Baby Monster ที่ทำแล้วมันได้ผลดีนั่นเองถ้าดูไทม์ไลน์ตอน Baby Monster ก็คือฮารัมหรือรามิถูกปล่อยคลิป Performance นะคะมาคนแรกในเดือนมกราคมปี 2023 Baby Monster เดบิวต์ 6 คนตอนปลายปี 2023 และเดบิวต์ยังเป็นทางการตอนเดือนเมษายนปี 2024 ก็ใช้เวลาราวๆ 1 ปีกว่าจะเดบิวต์กันเลย เพราะฉะนั้นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ถึงแม้จะมีการเริ่มแนะนำตัวแล้วแต่ก็ยังคงต้องใช้เวลาอีกเป็นปีกว่าจะเดบิวต์แน่นอนซึ่งนอกจากคลิปแนะนำตัวนะคะก็ยังจะมีการให้ดูขั้นตอนการฝึกซ้อมด้วยซึ่งเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเพราะมันไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่นักนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะให้ดูการประเมินซะมากกว่าแต่ครั้งนี้จะได้เห็นขั้นตอนการฝึกที่มันลงลึกมากกว่านั้นได้เห็นว่าเทรนนี่เขาฝึกกันยังไงพวกเขาผ่านอะไรกันมาบ้างแบบชัดๆเลยซึ่งเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ที่คัดมาได้4 คนเนี่ยจะมีการเริ่มแนะนำสมาชิกคนแรกกันในวันที่27ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้แล้วนะคะก็อยากจะให้ทุกคนช่วยใจดีกับเด็กๆหน่อยนะพวกเขาก็แค่คนที่พยายามอย่างหนักเพื่อทำตามความฝันเท่านั้นเองแล้วอย่างก็บอกแล้วด้วยว่าจะให้ความสำคัญกับ Baby Monster ให้ได้มากที่สุดไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าน้องจะโดนทิ้งนะถ้าในอนาคต YG ดูแลน้องไม่ดีจริงๆก็ค่อยตามไปด่าก็ได้นะคะอย่างก็รับฟีดแบ็กอยู่นั่นแหละเห็นหมดว่าใครด่าอะไรไว้บ้างต่อจากนี้พวกเราก็จะได้ฟังเพลงใหม่ๆจากศิลปินในค่ายกันตลอดทั้งปีไม่ต้องนั่งเหงาจนอิจฉาตึกอื่นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งทีมงานแล้วก็ศิลปินทุกคนเลยนะคะ 한 명 한 명씩 소개를 해드리려고 생각하고요. 저한테는 굉장히 신선하고 재밌겠는데 라는 생각이 드는 프로모션 전략입니다. ถ้าคุณเป็นติ่งตึกดำอยากจะติดตามเรื่องราวสนุกๆของค่ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาติ่งด้วยกันเยอะๆนะคะ